有鸭肉、牛肉，哪个牛肉？几个人？ขับมาเล่นเช้าเย็นกลับแรงขับมาเล่นเช้าเย็นกลับแรง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเครื่องหนึ่ง这什么？这个猪肉、鸡肉，羊肉有吗？羊肉没有，有鸭肉、牛肉。哪个是牛肉？ต้มยำไหมคะต้มยำกุ้งต้มยำปลา鸡脖子。จำหน้าได้ Ja, warte.